สวัสดีครับวันนี้ด้วยมาตรการผ่อนคลายนะครับก็เลยไปแถวรัชดาได้ไม่ใช่ครับก็วันนี้มาดูปืนอีกตัวหนึ่งนะครับโพไซดอนครับโอไรออนก็เป็นปืนกล็อกนั่นแหละครับแต่ว่าก็คือเหมือนกับทางค่ายโพไซดอนเนี่ยเขาแต่งมาแล้วตัวกล่องก็จะมาเป็นกล่องสีดำแบบนี้นะครับด้านใต้ก็จะมีโลโก้โพไซดอนแบบนี้ก็ไม่ปราณีเมื่อโพไซดอนลุยประมาณนั้นก็จะมีคำเตือนหลายๆภาษาอยู่ด้านนี้นะครับด้านข้างของตัวกล่องเองก็เป็นกล่องสีดำแล้วก็มีสีขาวเป็นตัวหนังสือMade in ไต้หวันครับแล้วก็18 บวกสำหรับผู้เล่นนะครับด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นบอกตัวรุ่นความยาวแล้วก็สีนะครับก็โอเลออน2ก็จะเป็นตัวก๊อก17แล้วก็รุ่นก็จะเป็นตามนั้นครับแล้วผมใช้รุ่น Combat เป็นตัวท็อปสุดตัวแอคชั่นก็จะเป็นตัวเริ่มต้นครับตัว Performance นี่ก็เหมือนกับต่อหัวคอมมาหน่อยหนึ่งแต่กิฟต์มือก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งตัวด้านข้างก็จะมีนะครับ Poseidon No Mercy When Poseidon Strike ดูเกรงกลามน่าดูเลยก็ในภายในก็จะมีตัวปืนแมกกาซีนแล้วก็ตัวศูนย์เล็งนะครับโดยตัวศูนย์เล็งที่แถมมาให้นี่ก็เหมือนกับเอาไว้เปลี่ยนนะครับมันก็จะมีตัวแบบเหมือนเส้นไฟเบอร์ครับอันนี้จะเป็นจุดแต้มสีครับถ้าใส่ดอทตรงไอมาตรงนั้นมันจะต้องเปลี่ยนก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นส่วนพลาสติกแต้มสีธรรมดาครับไม่ได้มีอะไรก็เอาไว้เปลี่ยนสลับกันครับกับตัวศูนย์ที่ติดตั้งเอาไว้ก็ตัวนี้จะเป็นสีทรายนะครับตัวสไลด์ก็จะเป็นตัวสไลด์แต่งเป็นอลูมิเนียม7075มั้งก็คือเขาโมว่ามันทนทานแข็งแรงครับตัวกิฟต์มือก็จะเป็นตัว P80 นะครับก็ไม่แน่ใจเป็นไนลอนหรือเปล่าก็เป็นประมาณนี้ตัว texture มันจะค่อนข้างหยาบดีทีเดียวก็มาดูคู่มือกันครับคู่มือตัวนี้ก็จะเป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับก็เป็นภาษาอังกฤษด้านในก็จะมีแผ่นกิฟต์มือแยกไว้ต่างหากครับรุ่นนี้มันจะใช้ตัว P80 ซึ่งจะใช้ในรุ่น Number 2 กับ Number 3 นะครับก็ต่างกันแค่ความยาวสไลด์เท่านั้นครับก็คือเบอร์2ก็จะเป็น17เบอร์3ก็จะเป็น34อันนี้ก็เป็นคู่มือครับคู่มือก็จะเป็นกระดาษแผ่นพับสีขาวแบบนี้นะครับด้านในภายในก็จะมีตัวรายละเอียดต่างๆก็เป็นแบบนี้ครับก็จากซ้ายมือก็จะเป็นตัวแสดงตำแหน่งอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็วิธีเติมแก๊สด้านขวาก็จะเป็นเรื่องการเติมลูกแล้วก็การกดดันแมกกาซีนนะครับก็เติมแก๊สนี่มันต้องดันตัวตูดออกก่อนส่วนแมกกาซีนก็พยายามดันเข้าไปให้มันดังกลึกนะครับไม่งั้นมันไม่ล็อกถ้าเติมลูกเต็มแล้วเนี่ยมันจะดันค่อนข้างลำบากก็ระวังนิดนึงหน้าต่อมาจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโหมดนะครับมันจะมีโหมดเซมิออโต้แล้วก็โหมดฟูลออโต้นะครับก็ใช้ปรับเอาด้านในมันจะเป็นขาสีเหลืองๆครับปรับไม่ยากอยู่ใต้สไลด์ส่วนต่อไปก็จะเป็นตัวชิ้นส่วนพาร์ทต่างๆครับก็อันนี้ก็แล้วแต่เอาไว้สั่งก็คือเหมือนกับเป็นน่าจะเป็นของ V แหละเพียงแต่ว่าเหมือนกับเอามาอัปเกรดประมาณนั้นก็ส่วนล่างก็ชุดลั่นไกแล้วน่าจะเป็น V18 ครับส่วนด้านบนก็จะเป็นน่าจะเป็น V-MOS ที่มันเป็นตัวใส่ดอทถัดมาก็จะเป็นตัวคำเตือนครับอยู่ทางด้านขวาเป็นรูปโพไซดอนตัวเล็กๆน่ารักทีเดียวก็จะเป็นคำเตือนเบื้องต้นนะครับก็คือให้ใส่แว่นตอนเล่นอย่าเอาไปปากกระบอกไปชี้หน้าตัวเองอะไรประมาณนี้ถัดมาก็นั่นแหละครับวิธีอย่าเอานิ้วเข้ากรงไก่อย่าไปปาเล่นแล้วก็เก็บยังไงอย่าไปยิงนกยิงสัตว์ยิงคนอื่นนะครับจะเรื่องเอาเป็นเล่นในสนามไม่เกี่ยวนะแล้วก็มีเรื่องการถอดแมกกาซีนอะไรก็ว่าไปมาดูตัวภายนอกกันบ้างครับก็ด้านนี้เป็นด้านซ้ายนะครับก็จะมีโลโก้มาร์กิ้งอยู่ข้างบนแบบนั้นคันแขวนสไลด์ก็จะปลดได้แค่ด้านเดียวนะครับคือด้านซ้ายด้านขวาก็จะไม่มีคันแขวนสไลด์แต่ว่าตัวปลดแม็กเนี่ยสามารถเปลี่ยนสลับข้างได้เพราะแมกกาซีนรองรับนะครับตัวด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีแนวซอลองด้านหน้าครับแล้วก็มีตัวใส่ดอทด้านใต้ก็จะเป็นตูดแบบนี้ครับมีรางพิตากินี่ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ครับมิติก็จะเหมือนก๊อกครับเพียงแต่ว่ามันจะอ้วนๆตรงเรื่องมือจับนิดนึงกับตัวล่องที่ปลดสไลด์ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ไม่มีให้เปลี่ยนกิฟต์มือ
มาดูตรงช่วงด้านบนกันครับซูมไปไกลก็จะเห็นตัวโลโก้โอเลออนอยู่ตรงนั้นนะครับเป็น Poseidon Semi Auto and Full Auto ก็คือใช้ได้2โหมดด้านหน้าก็จะเป็นตัวเซาะร่องไว้สำหรับขึ้นลำนะครับแล้วก็มีการเจาะพอร์ตด้านบนเพื่อที่จะลดน้ำหนักตัวสไลด์นะครับก็จะเป็นร่องแบบนี้เลยเป็นคล้ายๆกับฉมวกของท่านโพไซดอนแล้วมั้งผมก็ไม่แน่ใจพร้อมกับมีโลโก้อยู่ด้านบนตรงนั้นด้วยก็ตรงปลายก็จะเหมือนกับเป็นแนวป้านๆนะครับให้มันเอียงๆก็เข้าใจว่าน่าจะแหวกอากาศได้ดีอะไรประมาณนั้นแล้วเรื่องพอร์ตก็ให้มันดูสวยงามแล้วก็ลดน้ำหนักด้วยส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะมีโลโก้โอไลออนนะครับแล้วก็มีโลโก้เป็นโลโก้โพไซดอนอยู่ด้านในแล้วก็มีแขวนสไลด์ตรงนี้กรงไก่อยู่ตรงนี้ด้านบนก็จะมีตัวที่ใส่ดอทนะครับเป็นน็อตอยู่2จุดตรงนั้นต้องถอดออกแล้วก็จุดหลังตรงนี้เป็นปลดสไลด์ก็คือเป็นปลดสไลด์สูงกับกรงไก่กว้างๆหน่อยแล้วก็มีตัวเหมือนกับกันลื่นด้านหน้ากรงไก่อยู่นิดนึงครับด้านหน้าก็จะเป็นตัวรางพิกากินี่ตัวกิฟมือก็จะมีสติปปิ้งแบบนี้นะครับคือมันค่อนข้างสากทีเดียวสากแบบคือใช้งานได้จริงอ่ะไม่เหมือนกับตัวมือจับที่ตามของทั่วไปก็กันลื่นได้ทีเดียวครับด้านหลังก็มีตุ่มอย่างนี้ไม่แน่ใจว่าใส่บอแม็กได้หรือเปล่าด้านบนมันก็จะมีเหมือนกับเป็นหางนิดนึงให้กันมือเวลาเรากิฟมือสูงนะครับด้านหลังเอ็นเพจก็ไม่มีโลโก้อะไรครับเป็นสีดำเป็นร่องๆแบบนี้ด้านล่างตูดแม็กก็จะมีโลโก้โพไซดอนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีจุดไอ้ตรงนั้นไม่แน่ใจคืออะไรเหมือนกันก็ด้านปลายปลอกกระบอกก็จะมีเกลียว11มิลตามเข็มไว้สำหรับใส่ไซเลนเซอร์อะแดปเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นตัวเซาะร่องเหมือนกันไว้สำหรับกริปแล้วก็ลดน้ำหนักตรงช่องด้านบนตรงนั้นครับมาด้านนี้ก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้ไม่มีตัวแขวนสไลด์นะครับเป็นเหมือนคล้ายๆเจน3ตัวกรงไก่ด้านนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนกันก็ปลดแม็กย้ายมาด้านนี้ได้ครับก็แค่ถอดตัวกิฟมือด้านก็จะมีโลโก้ P80 เหมือนกันทั้ง2ด้านตัวศูนย์เล็งเดิมของอันด้านหน้าจะเป็นพลาสติกนะครับเส้นนั้นไม่ใช่เส้นไฟเบอร์นะครับเป็นแท่งเรืองแสงนะครับใช้ในที่มืดแล้วมันจะเรืองแสงด้านหลังก็จะเป็นศูนย์ไซคอปก็จุดสีเขียวนั้นก็เป็นเรืองแสงเหมือนกันครับก็เวลามุมมองก็จะเป็นแบบนี้ก็เขาบอกว่ามันเล็งเร็วกว่าผมก็ไม่แน่ใจแล้วแต่คนถนัดครับเรื่องศูนย์เล็งบางคนศูนย์เปิดธรรมดาสีดำก็เล็งเร็วทีเดียวมาดูตัวแมกกาซีนกันครับแมกกาซีนก็จะเหมือนกับแมกกาซีนของ V รุ่น MOS นะครับก็ตัวปากแม็กเนี่ยมันจะเป็นแบบเดียวกันเลยก็คือมันก็จะลดช่องเพื่อที่จะให้มันบีบแก๊สออกมาได้รวมอยู่ในจุดเดียวเข้าลูกสูบครับตัวปากแม็กก็เหมือน V เลยก็เอาเป็นว่ามันเป็นพื้นฐานมาจากทางนั้นเขาแล้วกันก็เปลี่ยนแม็กได้2ด้านปลดแม็กได้2ด้านแบบนี้นะครับด้านหลังก็จะมีมาร์กิ้งเรื่องลูกกระสุนเหมือนของจริง17นัดตูดแม็กก็จะเป็นแบบนี้ครับมันจะเป็นไม่แน่ใจมันจะนุ่มๆหน่อยอ่ะไม่เหมือนพลาสติกแข็งๆตูดแม็กก็จะมีโลโก้โพไซดอนอย่างชัดเจนทีเดียวพรีเซนต์น่าดูเต็มตัวไปหมดเลยโลโก้มันโอเคเลยคราวนี้เรามาดูภายในกันครับก่อนอื่นเราก็ปลดแมกกาซีนครับแล้วก็ขึ้นลำครับพอขึ้นลำเสร็จปุ๊บก็เหมือนกอล์ฟทั่วไปก็ดึงไอ้ตุ่มตรงนั้น2อันแล้วก็เลื่อนลงปุ๊บแล้วก็ดันออกไปเลยเรียบร้อยก็ตัวชุดสูบอะไรก็จะเป็นเหมือนกับชุดล่างก็คือ G18 ชุดบนก็คือ V-MOS ครับประมาณนั้นไม่ได้มีตัวเทียบก็เลยไม่แน่ใจว่าต่างอะไรกันบ้างหรือเปล่ามาดูช่วงล่างกันก่อนครับตัวเฟรมด้านหน้าก็จะไม่มีตัวล็อกไก่นะตัวนี้ก็จะเป็นรางกับตัวไก่ครับก็ระบบเป็นก๊อกทั่วไปไม่มีอะไรพิเศษตัวคันแขวนสไลด์ตรงนี้จะเป็นเหล็กนะครับก็สามารถเอาแม่เหล็กมาติดตรงนี้ได้ส่วนชิ้นอื่นก็จะเป็นโลหะไม่ได้เป็นเหล็กกับตัวแกนเหล็กอะไรพวกนี้ก็จะไม่ได้เป็นเหล็กมีเหล็กอยู่อันเดียวรู้สึกจะเป็นตรงลูกปืนตรงนี้ครับตัวลูกปืนเขาใส่ลูกปืนมาให้ด้วย
ก็หน้าตาตัวชุดยิงก็จะเป็นแบบนี้ก็ถ้ามีตัวรุ่น G18 เอามาเทียบกันผมว่าน่าจะเท่ากันแหละไม่แน่ใจว่าเขาไปเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะในเว็บโพไซดอนเขาค่อนข้างโม้ว่าเขาเป็นรุ่นพิเศษก็ว่ากันไปครับระบบก็เป็นแบบนี้ครับไว้สำหรับตอกวาล์วก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษจากตัวรุ่นปกติมันจะมีกลไกเพิ่มนิดนึงตรงเสียตรงบริเวณตรงนั้นไว้สำหรับชุดยิงแบบออโต้นะครับซึ่งมันจะต่างกับตัวก๊อก17ที่มันจะไม่มีโหมดออโต้เวลาตอกวาล์วก็จะเป็นแบบนี้มาดูตัวชุดบนกันบ้างครับตัวสไลด์เป็นอลูมิเนียมอย่างดีครับค่อนข้างแข็งแรงหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้อย่างที่เราเห็นไปข้างต้นมีเจาะพอร์ตด้านหน้ามีเสาะสำหรับวางดอทตัวสปริงไกด์ล็อตตัวฮอปตัวสูบแล้วก็ตัวนี้เป็นสำหรับสวิตช์ปรับโหมดครับโดยปรับโหมดเนี่ยถ้าเราเลื่อนมาด้านนี้ด้านซ้ายก็จะเป็นแบบโหมด Full Auto ครับถ้าเราปรับคืนก็จะเป็นเซมิออโต้ธรรมดาโดยการเลื่อนไอ้ตัวสีส้มด้านบนนะครับไปที่เดิมเท่านี้เองตัวไกด์ล็อตก็สปริงค่อนข้างแข็งครับแล้วก็มีตัวยางบัฟเฟอร์ตรงนั้นนุ่มๆไว้สำหรับรองรับนิดนึงตัวท้ายก็จะเป็นตัวล็อกกับเรือนฮอปครับเวลาถอดนี้จะค่อนข้างแน่นนิดนึงเพราะว่าตรงหัวมันจะมีตัวเหล็กเข้าไปในตัวยางตรงนั้นซึ่งมันจะต้องดึงสปริงไกด์ล็อตมาออกมานิดนึงแล้วก็จะดึงออกง่ายครับตอนแรกผมก็จะติดอยู่นิดนึงเหมือนกันแล้วก็ถอดชุดท่อนอกออกกับเรือนฮอปครับท่อนอกกับเรือนฮอปมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้เลยเพราะว่ามันไม่ได้ยึดกับอะไรเลยเป็นแบบนี้ตัวท่อนอกกับเรือนฮอปก็จะเป็นแบบนี้ครับตัวท่อนอกนี่เป็นสีดำแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเบาทีเดียวเบามากถ้าเทียบกับผมเคยใช้ตัว G18 ก็คือตัวมันจะหนักกว่านี้อันนี้มันแบบเบาวิวเลยแล้วก็มีรอยถลอกไปครับเพราะว่าใช้งานไปแป๊บเดียวมันก็จะเริ่มถลอกตัวท่อในก็จะมีมาแบบนี้กับเรือนฮอปสีดำแบบนี้เลยครับท่อในจะเป็นเหมือนคล้ายๆท่อแต่งครับความกว้างมันจะอยู่ที่ 6.03 ถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวเรือนฮอปมันก็จะมีรูตรงนั้นนะครับไว้ใส่กับตัวไกด์ล็อตท่อในก็จะเป็นแบบนี้ประมาณ97มิลถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวฮอปเวลากดสุดก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับคล้ายๆฟันกระต่ายถ้ามองเข้าไปดูในท่อก็จะเห็นว่าท่อค่อนข้างเรียบทีเดียวก็ถือว่าเป็นชุดใช้งานได้ครับก็ถือว่าปรับปรุงมาระดับหนึ่งตัวสไลด์ก็จะเป็นแบบนี้ตัวชุดสูบมันจะเป็นก้อนอยู่ข้างในเลยแล้วก็จะมีตัวสูบเป็นแบบนี้ครับตัวสูบมันเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นชิ้นทั้งก้อนเลยแล้วก็ใช้ตัวสปริงดึงเอาก็คล้ายๆกับตัว GSK นะครับถ้าเคยไปดูกันตัวแขวนสไลด์เนี่ยมันจะมีทั้งหมด2ฝั่งนะครับจริงๆมันใช้กับตัวที่มีแขวนสไลด์2ด้านได้แต่ว่าด้วยตัวเฟรมมันมีแค่ด้านเดียวแล้วก็จะมีรอยดาเมจแบบนี้ตัวด้านหน้าจะเป็นยางกันกระแทกแล้วก็มีศูนย์เล็งก็ทั่วไปครับใช้ของแต่งทั่วไปได้เวลาประกอบคืนก็เอาท่อนอกเรือนฮอปเสียบเข้าไปแบบนี้เสียบท่อเข้าไปเสร็จแล้วก็เอาไกด์ล็อตเสียบเข้าไปครับแต่ว่าไกด์ล็อตก็เล็งๆดีๆมันจะมีตำแหน่งที่มันจะล็อกเข้ากับเรือนฮอปอยู่นะครับก็ดูดีๆหน่อยเสร็จแล้วก็ประกอบตัวสไลด์กลับเข้าไปแบบนี้ครับจึ๊บเรียบร้อยครับก็ลองชักดูโอเคเรียบร้อยก็เป็นเสร็จพิธีเสียบแม็กเก็บต่อมาดูระยะเดินไกลกันนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวระยะเดินไกลก็เป็นเหมือนกับกล็อกทั่วไปเลยครับระยะรีเซ็ตอะไรก็อยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันเลยน้ำหนักไกลก็ถามว่าก็พอๆกันน้ำหนักเบาครับไม่ได้แข็งมาก
ก็ใครที่เคยใช้ก๊อกแบรนด์อื่นก็จะรู้ว่ามันเหมือนกันครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยยกเว้นต้องไปซื้อตัวไก่แต่งที่มันปรับระดับได้อันนั้นจะได้ฟิลอีกแบบหนึ่งต่อมาดูเรื่องน้ำหนักกันนะครับก็ตัวแค่สไลด์อย่างเดียวเนี่ยน้ำหนักที่ยังอยู่ที่ประมาณ227กรัมตัวเฟรมมันก็จะอยู่ที่ประมาณ218กรัมก็ถือว่าค่อนข้างเบาทีเดียวถ้าโดยรวมทั้งหมดตัวสไลด์ก็เบาพอสมควรรวมแล้วก็จะประมาณ444กรัมนะครับไม่ถึงครึ่งโลเนี่ยตัวแมกกาซีนประมาณ280 กรัมอะไรประมาณนี้รวมแล้วก็ประมาณ7ขีดครับ722กรัมถือว่าก็ไม่หนักมากขนาดความยาวความสูงจะอยู่ที่ประมาณ6นิ้วนะครับความยาวนี่ก็ประมาณ7นิ้วเกือบ7นิ้วครึ่งโดยประมาณความสูงถึงปลดแบ็คเนี่ยมันจะประมาณ2นิ้วก็ถือว่าค่อนข้างสูงทีเดียวตรงตำแหน่งตรงนั้นเอามาทดสอบความเร็วลูกกระสุนแล้วก็ตัวความแม่นยำนะครับด้วยกินแก๊ส12กิโลพับไดโนแล้วก็ตัวลูก BLS นะครับ 0.02 ก็อันนี้แมกกาซีนเปล่าครับน้ำหนักเท่านี้ก็เติมแก๊สได้ประมาณ 9-10 กรัมนะครับสำหรับการเติมเต็มแม็ก1ครั้งก็ทดสอบด้วยอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ32องศานะครับ33องศาก็ค่อนข้างร้อนทีเดียววันนี้ก็ความเร็วเป็น SPF นะครับทดสอบลูกที่1ก็ทดสอบประมาณ9นัดนะครับ322 327 326 322 318 321 320 318ก็ถือว่าค่อนข้างนิ่งพอสมควรไม่แกว่งมากเท่าไหร่เนาะต่อมาก็จะมาทดสอบเลยนะครับว่ามัน1แม็กเนี่ยมันใช้แมกกาซีนใช้ลูกได้ประมาณกี่นัดก็ยิงต่อเนื่องกันไปเลยครับก็ไล่ตามนี้ไปเลยก็ความแรงมันก็จะค่อยๆดรอปไปเรื่อยๆตามจำนวนแก๊สตอนนี้เหลือ300แล้วจาก320นี่แม็กที่2นะครับมันก็จะเหลือประมาณ290 280 270อันนี้แม็กสุดท้ายแม็กที่3ครับก็ได้ประมาณนี้เรา63นัดนะครับหมดแล้วก็ได้ประมาณ3แม็กแหละก็ค่าเฉลี่ยก็จะประมาณนี้ครับค่าเฉลี่ยทั้งหมดก็อยู่ที่265อันนี้63นัดครับอันนี้มาลองฟูลออโต้กันครับภาพก็ความเร็วก็จะได้ประมาณ20น่าจะไม่แน่ใจ20หรือ10นัดต่อวินาทีครับประมาณนี้ก็ผมทดสอบคือช่วงแรกๆมันก็จะ20หรือแล้วมันก็จะค่อยๆดรอปลงไปเหลือ10ประมาณนี้ครับอันนี้มาทดสอบเป้าระยะประมาณ10เมตรนะครับหน้าโรงเรือนตรงนั้นนั่นเองอันนี้ลั่นฟูลออโต้ไปก่อนลืมเปลี่ยนโหมดก็ 4-5 นัดถือว่าเข้าเป้าอยู่นะอันนี้เป้าในกระดาษขนาด A4 นะครับก็ผลเป็นประมาณนี้ครับก็พอใช้ได้แหละถามว่าถ้าเทียบกับถ้ามันเป็นพื้นฐานของ V ถ้าเทียบกับ V ผมว่ามันก็ดีกว่าพอสมควรนะเหมือนกับแต่งมาระดับนึงแหละแต่ก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ยังมีลูกเบี้ยวๆอยู่พอสมควรครับ
ก็ความแม่นในเกณฑ์ที่พอรับได้แล้วกันสำหรับผมถือว่ายิงเข้าในวงกลมหมดทุกนัดในระยะ10 เมตรครับประมาณนี้ทีนี้มาทดสอบแรงรีคอยล์กันบ้างครับก็แรงรีคอยล์ก็จะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่แล้วก็ด้วยสไลด์มันเบาก็จะเรทมันจะค่อนข้างดีคือถีบเบาอันนี้ Full Auto ครับลองแบบหนักหน่วงก็จากเท่าที่ดูนี้ใครจะเอาไปทำช็อตสโตรกผมว่าก็น่าจะยิงมันพอสมควรนะด้วยมันแบบจึ๊บค่อนข้างดีครับแต่แก๊ส efficiency ก็อาจจะประมาณนี้ครับนี่มาดูแนววิถีกระสุนนะครับก็ค่อนข้างตรงทีเดียวในระยะประมาณ10 เมตรแล้วต่อมาดูข้อตำหนินิดๆหน่อยๆของมันกันบ้างนะครับเพราะอย่างแรกเลยก็คือตัวปลดแม็กครับคือบางทีมันจะสูงเกินไปหน่อยนึงนะสำหรับการใช้งานกิฟมือไม่ดีนี้อาจจะไปโดนแม็กหลุดได้เลยทีเดียวก็ต้องทำความคุ้นเคยกับมันนิดนึงครับทำปลดง่ายดีทีเดียวแล้วก็แต่ว่าตอนใส่แม็กก็ระวังหน่อยถ้าใส่ลูกเต็มเนี่ยมันต้องดันเข้าไปให้มันดังกรึกไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ล็อกนะครับระวังกันนิดนึงอีกเรื่องหนึ่งก็ตัวแมกกาซีนตัวตูดเนี่ยครับมันใช้มือดันนี้ได้เลยเห็นไหมพอใช้มือดันได้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันตกแล้วมันก็จะหลุดนะครับใครชอบดรอปแม็กก็ระวังนิดนึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสีถลอกครับท่อนอกถลอกก่อนเลยคือเปิดกล่องมาก็ถลอกแล้วตรงใจเขาชักแล้วก็ถลอกเลยสไลด์มันก็ยังสีมันโอเคนะแข็งแรงแต่ว่าท่อนอกครับไม่รอดก็ด้วยสไลด์มันเบามั้งมันอาจจะวิ่งเร็วไปจนทำให้ท่อนอกมันลดไปในระดับที่มันควรจะไปไม่ทันมั้งก็เลยถลอกแบบนี้ครับอีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องความลื่นครับถ้าใครชอบการใช้งานของ G17 อะไรพวกเนี้ยมันจะมีเรื่องการลื่นของชุดลั่นไกแต่ว่าถ้าเป็น G18 มันจะไม่มีนะเพราะว่าถ้าดึงเบาๆเนี่ยมันจะล็อกติดตรงนี้คือมันเหมือนกับจะมีไอตัวแง่งอยู่แง่งหนึ่งที่มันจงชุดคงสูบอะครับเพื่อที่จะไปทำ Full Auto มันก็เลยทำให้ถ้าเราดึงมาแล้วเราปล่อยเบาๆมันจะติดแบบนี้เลยแต่ก็ไม่มีผลอะไรใช้งานนะก็คือมันเป็นปกติแล้วก็มีเรื่องตัวออปติกที่เขาทำมาให้อันนี้มันจะยึดกับโครงสูบด้วยนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้แถมเพจมาให้นะครับถ้าอย่าง VMOS เนี่ยเขาแถมมาให้ก็ถือว่าใจร้ายนิดนึงอีกเรื่องหนึ่งก็ซองนะครับก็ผมใช้ซองที่มันใส่ก๊อก17แล้วก็ใส่ไฟฉายเนี่ยได้แต่พอใส่ตัวนี้มันใส่ไม่ได้ผมไม่แน่ใจว่ามันติดอะไรก็อาจจะต้องระวังกันนิดนึงนะครับโดยรวมก็น่าสนใจสีสไลด์สวยมากครับแต่มันน่าจะแขวนได้2ด้านเนาะก็อันนี้ผมถอยมาจาก Rookie Airsoft นะครับก็ใครสนใจก็ลองดูลิงก์ตามด้านล่างได้นะครับใครสนใจก็ลองหากันมาดูนะครับโพไซดอนเจ้าพ่อแห่งท้องทะเลสไลด์สวยครับขอบอกเลย